อกไปเรียนที่อื่นมันไม่ได้สนุกแต่ว่าหนูมาเรียนที่นี่ตอนแรกหนูรู้สึกสนุกแล้วมันก็สนุกต่อไปเรื่อยๆตอนแรกที่หนูมาเรียนคือตอน3 ขวบจะขึ้น4 ขวบค่ะแล้วหนูก็เรียนมาถึงปัจจุบันนี้ I study 5 years at Phinics Right, okay. What's past tense of right? Wrote. ภาษาอังกฤษเป็นภาษากลางที่ทุกคนจะต้องพูดเพื่อสื่อสารกันนะคะสามารถเอาไปใช้เราไปเที่ยวต่างประเทศเราก็สามารถสื่อสารกับคนอื่นได้ Sleep, okay. So past tense of slept. Slept, well done. ที่หนูเมื่อก่อนไม่ได้เรียนภาษาอังกฤษค่ะพี่สาวหนูมาเรียนที่นี่แล้วอาก็มีสนุกสนานแล้วก็พูดภาษาอังกฤษกับแม่ได้เรื่อยๆก็เลยอยากมาลองเรียนบ้างพอหนูมาเรียนตอนแรกหนูก็รู้สึกสนุกแล้วมันก็สนุกต่อไปเรื่อยๆแล้วหนูก็เรียนมาถึงปัจจุบันนี้ The past tense of I am, which am is I was. มาเรียนได้ค่ะไม่ยาก